ต้มกินช่วยกับซื้อ3 ถุง 50ร้านลูกที่บ้านเขาขายของที่บ้านที่ตลาดเราน้ำไปเตรียมข้าวไปน้ำมีอะไรต้มอะไรนะแม่ที่แม่ซื้อมาปลาลอยเทใส่มาด้วยนะ
ก็อะไรนะโทรศัพท์พี่เจมาแอดหน่อยนะแอดเนี่ยสภาพเขาหน้าตายตั้งนานแล้วตายไหม